ต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคุณพ่อบ้านไหนที่มีลูกสาวเข้าวัยเรียนแล้วอยากจะมีทรงผมสวยๆรักสวยรักงามไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะเคยเจอประสบการณ์ร่วมกันก็คือคุณลูกขอให้คุณพ่อเนี่ยถักผมเปียทำผมสวยๆให้หน่อยซึ่งนี่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชายหลายคนใช่ไหมคะว่าจะทำผมถักเปียยังไงให้มันออกมาสวยดีแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่ปัญหาของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนึงในสหรัฐอเมริกาค่ะที่ขึ้นชื่อว่าเซียนเรื่องการทำผมลูกสาวมากถึงขั้นเปิดคลาสสอนคุณพ่อคนอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกันค่ะคุณพ่อจากรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาคนนี้มีชื่อว่าฟิลิปเป้มอร์กิสค่ะเขาตัดสินใจเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่เอมม่าลูกสาวของเขาเนี่ยอายุเพียง1ขวบเท่านั้นเองปัญหาที่ว่านะก็คือเมื่อลูกสาวโตขึ้นเนี่ยก็อยากจะไว้ผมยาวแต่ก็พึ่งคุณพ่อนะในการช่วยทำผมให้งานนี้ค่ะตัวคุณพ่อเองเนี่ยแม้จะไม่เคยสนใจทรงผมผู้หญิงมาก่อนเลยในชีวิตแต่ว่ามอร์กิสก็ไม่ยอมแพ้นะคะค่อยๆหัดทำผมเปียกธรรมดาค่ะจนถึงเปียกขั้นซับซ้อนหลายชั้นขึ้นแถมยังส่งภาพไปประกวดคุณพ่อทำผมให้ลูกแล้วก็ชนะซะด้วยนะคะในการโหวตทางออนไลน์ค่ะผู้ชมโดยมอร์กิสบอกว่าเขาเนี่ยชอบใช้เวลาร่วมกับลูกสาวนะคะส่วนลูกๆเนี่ยก็อยากจะมีทรงผมเก๋ๆไปโรงเรียนดังนั้นจึงเป็นกิจกรรมที่วินวินกันทั้งคู่นะคะซึ่งหลังจากได้คำชมแล้วก็ถูกถามจากคุณพ่อคนอื่นๆบ่อยๆเข้าเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจจัดชั้นเรียนพิเศษค่ะด้วยการขอใช้ห้องของร้านเสริมสวยในท้องถิ่นนี่แหละให้คุณพ่อนะคะจูงลูกสาวมาเรียนได้ฟรีๆแล้วก็โด่งดังมากในโลกออนไลน์จนถึงตอนนี้นะคะมีคนแชร์ภาพชั้นเรียนของเขาในเว็บไซต์ไปกว่า2ล้านครั้งแล้วค่ะค่ะเมื่อกี้คุณพ่อหลายคนนี่จับจ้องกันหน้าจอโทรทัศน์นะคะว่าอยากจะมีทรงผมแบบไหนที่ทำให้ลูกสาวไปโรงเรียนบ้างซึ่งเขาบอกว่าพอเห็นกระแสตอบรับจากคุณพ่อแล้วก็ลูกๆหลายคนเนี่ยก็ทำให้เขาภูมิใจนะแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะช่วยลบหรือว่าช่วยให้ลืมๆไปบ้างกับเรื่องในอดีตนะที่ทำให้เป็นคุณพ่อใบเลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงคนเดียวเลยนะคะก็สามารถอยู่ได้แล้วก็มีความสุขกันด้วยพ่อลูกนะดิฉันนึกถึงของดาราบ้านเราคุณเกริกชิลเลอร์ที่ก่อนหน้านี้ตัดผมการกุศลให้ในกองถ่ายคือไม่คิดตังค์ใช่ไหมคะตอนนี้เปิดร้านเป็นของตัวเองคุณรู้ไหมที่เปิดร้านมีรายได้อีกอาชีพนึงได้เพราะว่าตัดผมลูกสาวเหมือนกันมีลูกสาวสามคนเหมือนกันค่ะใช่ค่ะตอนนี้คนที่ติดคุณพ่อและยังตัดผมให้กันอยู่คือน้องบิวตี้ตัวเล็กๆน่ารักเลยนะคะขอบคุณคุณเวนิกาค่ะ